สวัสดีครับทุกคนคลิปเนี้ยเรามาอยู่กันกับ Mate 68นะครับคีย์บอร์ดแมกเนติกที่ทำทุกอย่างได้เหมือนกับ Voting เลยดีไซน์สวยงามและงานประกอบดูดีมากครับสำหรับเคสพลาสติกที่สำคัญคือมี Snap Tab ด้วยนะครับของในกล่องจะมีสายที่ดึงคีย์แคปคู่มือสติกเกอร์และคีย์แคปแถม6ปุ่มตามด้านข้างครับสามารถคัสตอมไมซ์ไซส์พาเนลกับบล็อกไลท์ได้ตามภาพเลยแบรนด์ Milk Geek ปัจจุบันได้มีการวางขายบน Micro Center ของอเมริกาแล้วแปลว่าอย่างน้อยแบรนด์เนี้ยก็ไว้ใจได้แน่นอนครับวางของคู่ข้างๆ Razer และ Logitech เลย ส่วนใหญ่คนจะไม่กล้าซื้ออะไรนอกจาก Booting เพราะว่าไม่ไว้ใจในความเป็นจีนเฉยๆนะครับผมแค่จะบอกว่าตัวเนี้ยมันไว้ใจได้ Booting เองจริงๆแล้วก็ผลิตในจีนเหมือนกันครับคีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็น Layout 65%เคสและคีย์แคปเป็นพลาสติก ABS Holding Rate อยู่ที่ 1000 Hz Actuation Point ปรับได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 4 มิลไฮไลท์สำคัญก็คือถ้าเราใช้สวิตช์ TTC Magneto หรือว่า Gateron Jet จะสามารถปรับ Rapid Trigger ได้ต่ำสุดที่ 0.01 มิลครับและรองรับ Snapchat หรือ SOCD ที่หลายๆคนถามหาด้วยไส้ในตัวเคสจะมีหน้าตาประมาณนี้ครับสวิตช์จะมีให้เลือก2รุ่นคือ Kale Green Hornet กับ Gateron White ทั้ง2ตัวเนี้ย performance จะพอๆกันเลยครับไม่ต้องซีเรียสมาก Green Hornet จะมีเสียงออกแนวแหลมๆ White เสียงจะทุ้มกว่าหน่อยส่วน TTC Magneto กับ Gateron Jet เนี่ยต้องหาซื้อแยกเอานะครับแนะนำว่าหาแค่ตามจำนวนที่ใช้กันก็พอเช่นถ้าเล่นเกม FPS เนี่ยซื้อมาแค่4ปุ่มใส่แค่ WASD ก็พอครับไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า มาที่ซอฟต์แวร์กันดีกว่าสำคัญที่สุดแล้วนะครับสำหรับคีย์บอร์ดแมกเนติกหน้าตาทำออกมาดูดีมากเลยไม่เหมือนแบรนด์จีนเจ้าอื่นนะครับตัว Snapchat ถ้าเราใช้โปรแกรมที่ติดตั้งมาบนเครื่องมันจะไม่มีนะครับผมแนะนำให้ใช้บนเว็บแทนดีกว่าก่อนอื่นเลยผมแนะนำให้อัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนดีกว่าไปที่ Setting แล้วกดตรงนี้เลยครับเช็คอัปเดตแต่ว่าตัวของผมอัปเดตไปล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราอัปเดตเสร็จเนี่ยผมแนะนำให้รีเซ็ตค่าโรงงานก่อนเลยตรงนี้ โอเคครับสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนปรับคือตรงนี้ครับ NTRO หรือว่ามาจาก NT Rollover นะครับถ้าเราปิดไว้ตามค่าโรงงานเราจะกดปุ่มพร้อมกันสูงสุดได้แค่6ปุ่มนะครับเนี่ยผมกดยังไงมันก็ออกมาแค่6ปุ่มแต่ว่าถ้าเราเปิดนะครับเราจะสามารถกดปุ่มได้หลายปุ่มพร้อมกันตามที่เห็นเลยครับผมขอปิดไฟก่อนนะครับส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดไฟคีย์บอร์ดเลยโอเคครับงั้นอย่างเงี้ยผมอยากให้ทุกคนไปที่แท็บ Rapid Trigger ตรงนี้ครับแล้วทำการเลือกสวิตช์ก่อน ของผมมันจะเป็น Kelvin Hornet หมดเลยนะครับผมก็จะเลยเลือก Select All Key ตรงนี้แล้วก็กดเลือกสวิตช์ของเราเลยครับโอเคหลังทำการเลือกเสร็จแล้วแนะนำให้ทุกคนไป Calibrate ก่อนครับผมไม่แนะนำให้เปิดออโต้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเสถียรนะครับก็เลยจะปิดไว้แล้วเราทำการ Calibrate ทีละปุ่มทั้งหมดเลยดีกว่าครับกดลงไปให้ครบทุกปุ่มเลยโอเคครับเสร็จแล้วก็ทำการเซฟครับย้อนกลับไปที่สวิตช์นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็น Catalan Jet แทนอย่างเงี้ยเราจะสามารถตั้ง Rapid Trigger ได้ที่ 0.01 มิลนะครับนี่เลยครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมเลือกจุดอื่นมันจะได้แค่ 0.1 นะครับเพราะว่าไม่ใช่ Catalan Jet ผมกลับมาเปลี่ยนสวิตช์เป็น Green Hornet หมดแล้วนะครับต่อมาผมขอแนะนำว่าถ้าใครที่ไม่เคยใช้คีย์บอร์ด 65% มาก่อนเลยและถนัดปุ่มเปลี่ยนภาษาปุ่มหนอนซ้ายบนตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เลือก ESC แล้วกดเปลี่ยนเป็นปุ่มหนอนอย่างนี้ครับแล้ว Caps Lock ที่ไม่น่าจะค่อยได้ใช้ก็เปลี่ยนเป็น ESC ตรงนี้แทนครับมันน่าจะใช้ได้ง่ายกว่าเดิมมากต่อไปในแถบ Super Key จะเป็นแถบที่รวมฟีเจอร์ทุกอย่างเอาไว้นะครับ
คีย์บอร์ดตัวเนี้ยสามารถตั้งมาโครได้ตามปกติเลยมีมัดแท็บกับ Toggle Key เหมือนของ Wording เลยนะครับอยู่ที่ช็อตคัทตรงนี้เลยต่อมาเป็นส่วนของ DKS นะครับสำหรับเกม FPS เนี่ยเขาจะมีโปรไฟล์มาให้ตรงนี้เลยนะครับเป็น A กับ D อยู่แล้วโอเคเดี๋ยวผมจะทำงานให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงโอเคครับตอนนี้ผมตั้งเรียบร้อยแล้ว DKS แหละจากการทำงานของมันก็คือถ้าสมมติว่าเรากดปุ่ม A ค้างนะครับแล้วเราปล่อยนิ้วอะปุ่ม D จะทำงานเองอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ได้กดปุ่ม D เลยนะครับโดยที่นิ้วผมได้เลยนี่ครับปุ่ม D ทำงานเองอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ในทางกลับกันถ้าเรากดปุ่ม D ค้างแล้วตอนเราปล่อยปุ่ม D ปุ่ม A ก็จะทำงานอัตโนมัติเหมือนกันครับนี่ไงครับตามที่เห็นเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบในซอฟต์แวร์ของ Milgeek ก็คือจากหน้าเนี้ยเราอยากกลับไปเป็น AD ธรรมดาไม่ได้นะครับเราต้องกดสลับกลับไปเป็นคีย์โค้ดเหมือนเดิมคือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ทำแบบว่าคลิกขวาแล้วก็ตั้งค่ากลับไปเป็น default อะไรอย่างนี้นะครับต่อไปเป็นฟีเจอร์ Snap Tab นะครับหลักการทำงานของมันก็คือเราจะตั้งค่าปุ่ม2ปุ่มครับโดยปกติเราจะตั้งเป็น A กับ D ไว้สำหรับเกม FPS Snap Tab จะช่วยให้ปุ่มสุดท้ายที่เรากดมันทำงานโดยที่เราไม่ต้องสนใจว่ายกนิ้วออกจากปุ่มก่อนหน้านะครับแบบนี้เลยผมกด A แล้วผมกด D D ทำงานทีหลังครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ปล่อยนิ้วจาก A ถ้าผมปล่อยนิ้วจาก D ปุ๊บ A ก็จะทำงานเองเลยต่อจากเดิมนะครับแบบนี้โอเคครับประมาณนี้เอาเป็นว่าฟีเจอร์เนี้ยมันโกงมากเลยนะครับใน CS2 มันเลยโดนแบนจาก Valve เป็นที่เรียบร้อยแล้วหัวข้อสุดท้ายนะครับ Rapid Trigger ผมจะโชว์ค่าตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นตัวเลขกัน ผมอยากให้ทุกปุ่มมี actuation point อยู่ที่ 2.5 มิลนะครับ เพราะว่ามันคือความถนัดของผมเนาะเป็นอย่างนี้ครับ ยกเว้นที่ปุ่ม space bar ปุ่มเดียวครับ คือส่วนใหญ่ magnetic switch จะมีน้ำหนักที่เบามากอยู่แล้วทำให้เรามือลั่นได้ง่ายนะครับ อันนี้เราจะเห็นจากในแข่งที่เขากระโดดกันบ่อยๆเลย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอยู่หลายช็อต ต่อไปผมจะตั้ง actuation point เฉพาะปุ่ม WASD นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มที่ใช้งานปกติอยู่แล้ว ผมจะตั้งไว้ที่ต่ำสุดเลย แล้วก็ปรับ bottom dead zone ไว้ที่ 0.2 นะครับกันมือลั่นแล้วตัวมันหยุดใน Milgeek เนี่ยเราสามารถปรับไปที่ Advanced ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เลือก Separate ตรงนี้ได้ว่าจะเป็น Phase กับ Release เท่าไหร่ในที่นี้ผมจะปรับไปต่ำสุดหมดเลยนะครับในส่วนของ Actuation Point และ Trigger Up Stroke Down Stroke ตรงเนี้ยแล้วก็ Bottom Dead Zone นะครับพวกเนี้ยผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีให้นะครับเพราะว่าถ้าอธิบายหมดในคลิปนี้มันจะกินเวลายาวมากไปดูเกมเพลย์บน Valorant กันเลยครับ ในส่วนของราคาทางคีโปจะเปิดจองอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทแต่ถ้าเราเก็บโค้ดช้อปปี้ตามเทศกาลได้เนี่ยราคาจะตกอยู่ที่ราวๆ 3,500 นะครับให้ประกันไทย1ปีสำหรับผมถือว่าเป็นงานประกอบพลาสติกที่ดีที่สุดแล้วครับทางคีโปจะมีเซตบ็อกไลท์ขายให้ด้วยมีให้เลือก3สีอยู่ที่ชุดละ590 บาทมีคีย์แคปรุ่น Cyber 2000 เข้ามาด้วยสีมันเข้ากับเมท68มากเลยนะครับราคาอยู่ที่ชุดละ 1,090 บาทถ้าใครสนใจสามารถ walk in เข้ามาดูของที่หน้าร้านได้เลยครับอยู่ใกล้ๆ MRT สิรินธรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Google Map ไว้ให้ส่วน Mate 68 Pro กับ Mate 84 Pro ที่รองรับ 8,000 Hz ก็จะมีรับเข้ามาเหมือนกันครับแต่เรื่องเวลายังไม่แน่นอนก็ถ้าให้สรุปคีย์บอร์ดตัวเนี้ยซอฟต์แวร์ไว้ใจได้ไม่ทิ้งร่มเหมือนแบรนด์จีนเจ้าอื่นนะครับเพราะว่า Milgeek ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่เหมือนกันปล่อยอัปเดตตลอดเวลาเลยไม่เหมือนอย่าง ATK ที่เจอปัญหาเยอะไฟล์68ที่ผมรีวิวก่อนหน้าก็ผ่านมาเดือนนึงแล้วนะครับ SnapTab ก็ยังไม่ปล่อยมาให้อัปเดตเลยไม่แน่อาจจะโดนพี่จีนบิดแล้วก็ได้ครับคีย์บอร์ดตัวเนี้ยในความเห็นผมนะมันเป็นแมกเนติกคีย์บอร์ดที่ดีที่สุดแล้วสำหรับคนที่คอมสเปคไม่แรงพอที่จะดัน 8,000 Hz นะครับที่สำคัญคือฟีเจอร์มีเหมือน Booting ทุกอย่างเลย
และเป็นคีย์บอร์ดตัวเดียวในงบไม่เกิน 4,000 ที่สามารถปรับ Rapid Trigger ได้ต่ำสุด 0.01 มิลถ้าเปลี่ยนสวิตช์เป็น TTC Magneto หรือว่า Gateron Jade นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมาจอย Discord ของช่องกันได้เลยครับทุกคนมี Ranking คีย์บอร์ดใน Discord ด้วยฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับบาย